สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์คมจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณในเรื่องปิดตำนานเสือเมืองสุพรรณ3 เสือเมืองสุพรรณเนี่ยกลายเป็นตำนานอันโด่งดังเสือไหนดังที่สุดครับอาจารย์เอาเป็นว่าตามที่ได้ยินได้ฟังและเท่าที่จำได้นะครับอาจจะไม่เหมือนประวัติของคนอื่นครับแต่เท่าที่เคยได้ยินได้ฟังและจำได้ครับเสืออันดับหนึ่งที่ได้รับการยกย่องของคนสุพรรณคือเสือฝ้ายเสือฝ้ายนะเสือฝ้ายนี่ยิ่งใหญ่มากเป็นชุมโจรที่ใหญ่มีสมุนโจรนับร้อยครับมีสมุนโจรนับร้อยมีเสือไปสู่ฮกอีกไม่รู้เท่าไหร่ใช่มีเสือเล็กเสือน้อยเหตุเพราะว่าเสือฝ้ายเป็นเสือที่มีคุณธรรมครับนะเป็นเสือคนเดียวที่มีคุณธรรมจริงๆครับเป็นอย่างนั้นและการเป็นเสือของเสือฝ้ายไม่ได้เป็นโดยสันดานครับไม่ได้เป็นโดยสันดานเป็นเพราะตกกระไดพลอยโจรหรือว่าเพราะความจำเป็นครับนะเท่าที่รู้และได้ยินได้ฟังมาฝ้ายก็คือคนธรรมดาครับเป็นชาวบ้านธรรมดาในยุคนั้นจำไม่ได้ว่าเป็นคนสามชุกหรือเดิมบางนี่สองอำเภอนี่แหละนะก็คือวิถีชนบทในยุคโบราณย้อนไปเมื่อเกือบ100 ปีนะเมื่อ100 ปีชนบทโบราณของเราเนี่ยลูกผู้ชายไทยนะก็ธรรมดากินเหล้ากินเมายานะกัดปลาตีไก่นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก่อนนู้นปลากัดเป็นกีฬาที่เป็นการพนันหรือเป็นกีฬาที่เกือบมีทุกบ้านน้อยกว่าไก่ปลากัดหรือแม้กระทั่งไฮโลโปปั่นเนี่ยนะมันไม่ได้ผิดกฎหมายสมัยก่อนน่ะเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปคลิปอื่นเดี๋ยวเราจะเล่าอีกคลิปหนึ่งว่าปลากัดที่ไหนเจ๋งใช่ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้นะเมื่อลูกผู้ชายเนี่ยพัวพันกับสิ่งเหล่านี้นะคือมีเหล้านะมีการดื่มเหล้าแล้วก็มีการเล่นการพนันเมื่อมีการเล่นพนันเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องได้เรื่องเสียเมื่อมีได้มีเสียมันก็มีการเกิดอารมณ์เมื่อมีการเกิดอารมณ์มีการขัดแย้งเมื่อมีการขัดแย้งมันก็มีเรื่องการทำลายร่างกายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชนบทนะทีนี้เผอิญว่าฝ้ายเนี่ยนะไปพลั้งพลาดนะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเสียชีวิตเมื่อเสียชีวิตเนี่ยโทษทำตามกฎหมายก็ต้องไปรับโทษนะถูกตัดสินจำคุก20 ปีนะแล้วสมัยก่อน20 ปีคือ20 ปีจริงๆนะไม่มียศหล่อนผลโทษนายวะอะไรใดๆอะไรนะครับ20คือ20ทีนี้เมื่อตัวเองได้พลาดไปแล้วและจำเป็นที่จะต้องไปรับโทษทันคือต้องไปติดคุกแล้วด้วยความเป็นห่วงครอบครัวนะสิ่งของมีค่าต่างๆที่เป็นสมบัติของคนในยุคนั้น1ที่ไร่ที่นาคือโฉนดโฉนดที่นากี่ไร่ก็ตาม2ใบสมัยก่อนเขาเรียกใบรูปพรรณรูปพรรณก็คือใบทะเบียนวัวควายนั่นแหละวัวควายต้องมีใบรูปพรรณนะถือว่าเป็นของมีค่าซึ่งถ้าจะเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ไว้ใจนะเพราะว่าครอบครัวไม่มีตัวเองแล้วเนี่ยเหมือนขาดเสาหลักก็เลยเอาใบหลักฐานสำคัญหนังสือสำคัญเนี่ยเช่นว่าโฉนดที่นาแล้วก็ใบรูปพรรณวัวควายเนี่ยเอาไปฝากน้องเขยตัวเองไว้ซึ่งน้องเขยเป็นปลัดอำเภอเป็นข้าราชการไว้ใจได้แน่นอนสมัยก่อนเขาถือว่าเป็นเจ้าเป็นนายมีหน้ามีตาเป็นที่เกรงขามและเกรงใจก็เลยเอาใบรูปพรรณวัวควายกับใบโฉนดที่นาเนี่ยไปฝากปลัดอำเภอที่เป็นน้องเขยตัวเองเป็นน้องเขยนะทีนี้ที่ได้ยินได้ฟังมาบอกว่าน้องเขยเนี่ยไม่ซื่อเป็นคนไม่ซื่อพอเสือฝ้ายพอในฝ้ายเนี่ยไปติดคุกอยู่หลายปีแล้วเนี่ยเขาคิดว่ายังไงก็ได้เขาก็คิดว่าออกมาเนี่ยก็ฝ้ายเป็นคนธรรมดาใช่ไหมล่ะตัวเองเป็นข้าราชการเนี่ยจะทำไงก็ได้ก็เลยใช้วิธีการใช้เงินใต้โต๊ะแล้วก็อาศัยพวกพ้องโกงเอาที่นาแล้วก็รูปพรรณวัวควายของนายฝ้ายเนี่ยเป็นของตนหมดเลยเกือบหมดหรือหมดเลยโกงเอาทั้งหมดเลยพ
อโกงเอาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีใครรู้จนกระทั่งครบกำหนด20 ปีนายฝ้ายเนี่ยก็พ้นโทษออกมาก็ไม่รู้นะว่าตนเองตอนนี้ถูกน้องเขยที่เป็นปลัดอำเภอนี่โกงหมดแล้วยังไม่รู้เลยทีนี้น้องเขยที่เป็นปลัดอำเภอเนี่ยพอรู้ว่านายฝ้ายพ้นโทษออกมาเนี่ยไอ้ตัวเองเนี่ยได้ทำผิดกับพี่เมียเอาไว้ก็คือวัวสันหลังหวัดก็เลยหาทางที่จะกำจัดนายฝ้ายนี่ซะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก่อนที่นายฝ้ายจะรู้ว่าถูกโกงนะทีนี้ก็เผอิญว่าในยุคนั้นน่ะมันก็ได้มีเสือเกิดขึ้นหลายคณะแล้วก่อนที่ฝ้ายจะกลายเป็นเสือเนี่ยมันมีการปิดตลาดปล้นครั้งใหญ่ที่สุดของสุพรรณที่ไหนที่สามชุกตลาดสามชุกปิดตลาดปล้นเลยปิดตลาดปล้นนะปิดตลาดปล้นกลางวันด้วยซึ่งเสือคณะนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นคณะไหนนะเป็นชุมโจรชุมไหนทีนี้เมื่อมีการปิดตลาดปล้นปุ๊บเนี่ยก็ปลัดอำเภอนี้ก็เห็นช่องทางเลยที่จะกำจัดพี่เมียคือนายฝ้ายปลัดอำเภอเลยไปแจ้งตำรวจเองไปแจ้งกองปราบเองเลยว่าผู้ที่ปิดตลาดปล้นพาสมุนมาปิดตลาดสามชุกปล้นเนี่ยคือนายฝ้ายที่เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้รวบรวมสมัครพรรคพวกที่พ้นโทษมาพร้อมกันน่ะมาปล้นตลาดสามชุกแต่ก่อนนู้นตำรวจหูเบาก่อนไม่มีการสอบสวนและไม่มีการสอบสวนเชื่อข้าราชการด้วยกันเป็นส่วนมากนะครับแล้วในยุคนั้นอ่ะมันเป็นยุคที่เขาใช้กองปราบใช้กองปราบนี่หมายถึงว่าถ้าหากว่ายอมมอบตัวโดยดีก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ยอมเขาจะยิงทิ้งทั้งหมดคือใช้มาตรการรุนแรงนะพอเป็นเช่นนี้นายฝ้ายเองนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาปรองจะเอาชีวิตตัวเองแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องถูกโกงก็ยังไม่รู้เรื่องแต่ก่อนนู้นต้องเข้าใจนะครับว่าเทคโนโลยีการสื่อสารนี้ไม่มีอย่าคิดไม่มีตัวเองก็เพิ่งออกจากคุกมาใหม่ๆก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปแล้วเผอิญว่าบ้านของนายฝ้ายหรือเสือฝ้ายเนี่ยอยู่ใกล้ป่าละเมาะอยู่ใกล้ชายเขาแล้วก็อยู่ใกล้ลำธารน้ำนะในวันนั้นเนี่ยตำรวจกองปราบเนี่ยก็ยกกำลังไปแอบซุ่มอยู่ที่บ้านนายฝ้ายซึ่งในตอนกลางวันไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะชีวิตประจำวันก็อาจจะออกไร่ออกนาออกสวนหรือไปกิจธุระใดๆก็ตามค่ำมืดแล้วถึงจะกลับบ้านกองปราบได้ไปแอบซุ่มอยู่ทั้งที่ใต้ถุนแล้วก็ทั้งบนบ้านเมื่อนายฝ้ายเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเผอิญก็พอดีเขาเรียกว่ายามเข้าใต้เข้าไฟกำลังมืดแหล่ไม่มืดแหล่พอดีพบค่ำแล้วอย่าลืมสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้านะครับพบค่ำคือพบค่ำจริงๆใช่สักพักเดียวมันมืดสนิทเลยนะมันมองอะไรไม่เห็นเลยอย่างนั้นพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็ยังไม่ขึ้นบ้านหรอกวิถีชนบทคืออาบน้ำก่อนแล้วเขาจะอาบน้ำที่ตีนท่าที่คลองนะไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้ขึ้นบ้านพอมาก้าวขึ้นบันไดบ้านแค่คันไดที่3บรรดาเจ้าหน้าที่กองปราบระดมยิงคือจับตายระดมยิงนะถูกนายฝ้ายเนี่ยนะไม่ได้เหนียวนะเป็นคนธรรมดาทำไมนั้นยังไม่ได้เป็นเสือนะก็ไม่ได้เหนียวอะไรได้รับบาดเจ็บพอได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็เลยคลานหนีเข้าลำป่าละเมาะเพราะว่าบ้านตัวเองอยู่ใกล้ป่าเผอิญว่าภรรยาก็มาถึงพอดีนะภรรยานายฝ้ายก็มาถึงพอดีพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น2ผัวเมียก็ทุลักทุเลพากันหนีเข้าป่าขึ้นเขาเลยแล้วพอมันมืดแล้วเนี่ยกองปราบก็ไม่กล้าตามนะก็ไม่กล้าตามเพราะฝ้ายถูกว่าเป็นเสือใช่ครับทีนี้พอเป็นเช่นนั้นปุ๊บเนี่ยของผัวเมียก็เข้าป่าไปอยู่ไปอาศัยอยู่ในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งบนยอดสันเขานั้นนะครับกองปราบก็ตามไม่เจอรักษากันไปตามมีตามเกิดใช้สมุนไพรบ้างอะไรบ้างจนอาการที่ถูกกระสุนปืนเนี่ยดีขึ้นและสุดท้ายหายสนิทพอหายสนิทขึ้นมาเนี่ยฝ้ายก็พยายามให้ภรรยาเนี่ยไปสืบเรื่องราวก็เลยรู้ความเป็นไปเป็นมาว่าอ๋อที่แท้จริงไม่ใช่ใครเลยคนที่คิดจะฆ่าตัวเองกำจัดตัวเองเนี่ยเป็นน้องเขยพอรู้แบบนี้ปุ๊บก็เลยนึกถึงเพื่อนที่ไปเจอกันในคุกได้รับโทษด้วยกันในคุก2 คนและได้พ้นโทษออกมาพร้อมกัน
เป็นคนจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกครับตั้งแต่อาการพอเริ่มหายดีนะฝ้ายก็ตัดสินใจเดินทางขึ้นเหนือไปหาเพื่อนแล้วก็ไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนทั้งสองฟังสมัยก่อนเดินทางขึ้นเหนือเดินทางจริงๆใช่เดินไปเดินไปจริงๆนะครับเดินทางขึ้นเหนือไปเรือไปเท้ากับไปเรือไปเรือบางช่วงเดินเท้าครับพอเพื่อนทั้งสองนะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยตกลงกันว่าถ้าอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับแค้นต้องชำระครับลูกผู้ชายสมัยก่อนใช่ก็คือวางแผนกันนะทั้ง3 คนย้อนกลับมาฆ่าปลัดอำเภอที่เป็นน้องเขยครับทีนี้อย่าลืมว่าละฆ่าคนหลวงนะฆ่าสำเร็จฆ่าปลัดอำเภอตายครับสมัยนี้มีอะไรเจรจาได้ครับมีเงินเจรจาได้ใช่ไหมครับมีการลดหย่อนผลโทษแต่ถ้าสมัยก่อนนะถ้าคุณไปทำร้ายหรือไปฆ่าคนหลวงนี่เต็มครับครับโทษประหารนะครับพอเป็นเช่นนี้มันก็ต้องตกกระไดพลอยโจรแล้วครับมันจะมาอยู่เป็นสามัญชนไม่ได้ครับหนีเข้าป่าหลังจากฆ่าในอำเภอแล้วเมื่อฆ่าปลัดอำเภอแล้วก็หนีเข้าป่าพอหนีเข้าป่ามันจะดำรงชีพอยู่ได้อย่างไรครับการดำรงชีพอยู่อย่างนั้นต้องหลบซ่อนจะกินอะไรมีทางเดียวคือตีชิ่งวิ่งปล้นครับลักขโมยมั่งปล้นมั่งอะไรมั่งเพื่อดำรงชีพครับและสุดท้ายมันก็กลายเป็นชุมโจรใหญ่ครับเมื่อมันกลายเป็นชุมโจรขึ้นมาแล้วเนี่ยเสือฝ้ายเขาจะมีคุณธรรมและมีสัจจะคือ1สัจจะหรือว่าคุณธรรมในชุมโจรของเสือฝ้ายนะครับห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์และข่มขืนเจ้าทรัพย์ถ้าหากว่าเจ้าทรัพย์ไม่ต่อสู้ห้ามทำร้ายเด็ดขาดครับห้ามข่มขืนคนในบ้านนั้นเด็ดขาดครับแล้วก็จะไม่ปล้นคนทั่วไปจะเลือกปล้นเฉพาะคนมีเงินหรือเศรษฐีที่น่าเลือดเท่านั้นนะคนที่เอาเปรียบคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะที่ส่วนมากพวกนี้ขี้โกงจำนองที่ดินชาวบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้หนังสือครับเอาโฉนดที่ดินไปจำนองไปจำนำเนี่ยโกงเอาหมดเพราะอะไรอ่านหนังสือไม่ออกครับเขาเขียนสัญญาเองอะไรเองทั้งหมดครับชาวบ้านเราได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเสือฝ้ายจะปล้นเฉพาะบรรดาเศรษฐีเหล่านี้เท่านั้นครับจุดสำคัญคืออะไรปล้นเอาโฉนดมาคืนเจ้าของปล้นเอาโฉนดมาคืนเจ้าของเอาโฉนดทั้งหมดมาคืนเจ้าของ2เอาทรัพย์สินบางส่วนเอามาแจกจ่ายให้คนยากคนจนส่วนที่เหลือนั้นเอาแบ่งในชุมชนเพื่อดำรงชีพครับเมื่อเสือฝ้ายประพฤติปฏิบัติแบบนี้นะ มาโดยตลอดเนี่ยชาวบ้านรักมากชาวบ้านรักเสือฝ้ายยิ่งกว่ารักข้าราชการครับเป็นหูเป็นตาให้ตลอดโดยรอบชุมโจรของเสือฝ้ายเนี่ยล้วนแต่เป็นคนของเสือฝ้ายซึ่งเขาไม่ใช่โจรนะเขาเป็นชาวบ้านผู้บริสุทธิ์แต่เขารักเสือฝ้ายฉะนั้นการที่จะปราบเสือฝ้ายยากที่สุดและในยุคนั้นมันจะมีชุมโจรเกิดขึ้นมากแทบจะทุกหัวระแหงชุมเล็กชุมน้อยบางทีรวมกัน3 คน 4 คนออกปล้นนะ7 คน 8 คน 9 คน 10 คนแล้วแต่นะโจรที่มีเรื่องชื่อรือชาว่าเป็นโจรที่โหดเหี้ยมและไร้คุณธรรมคือเสือดำอันนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังเองเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเล่าที่อื่นเดี๋ยวก่อนเสือดำเป็นลูกน้องเสือไหนหรือไม่มีลูกน้องไม่มีลูกน้องเขาเป็นหัวหน้าชุมโจรเขาเป็นหัวหน้าชุมโจรชุมของเสือดำครับโดยเฉพาะเสือดำเนี่ยมีความโหดชอบทำร้ายเจ้าทรัพย์ชอบฆ่าเจ้าทรัพย์และชอบข่มขืนเจ้าทรัพย์ครับตรงข้ามกันต้นดะไม่เลือกครับเป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้านทั่วไปครับพ่อผมเพิ่งเสียชีวิตไปอายุ84สมัยนั้นแกก็เล่าให้ฟังโดนปล้นเหรอไม่ได้โดนปล้นเราอยู่ตำบลบางกุ้งเสือดำเข้าปล้นหมู่บ้านป่าสันดำสมัยนั้นมันคนละฟากทุ่งครับพอได้ยินเสียงปืนทางโน้นรู้แล้วทางนี้ขึ้นต้นไม้ดูกันครับพอประกายจากลูกปืนที่ยิงกันเห็นชัดเจนครับแล้วไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวที่ดูนี่คือดูว่าจะยกขบวนมาทางนี้หรือไม่ครับในขณะนั้นเนี่ยคนในบ้านเนี่ยต้องเตรียมเก็บทรัพย์สินของมีค่าต่างๆเนี่ยลงเรือไว้แล้วนะครับ
เตรียมเลยของมีค่าทั้งหมดในบ้านเนี่ยเอาไปลงเรือไว้ครับเพราะถ้าหากว่าเสือมันปล้นที่นู่นแล้วมันยกขบวนข้ามมาทางนี้มันจะต้องมาปล้นหมู่บ้านนี้ต้องหนีลงเรืออยู่กลางแม่น้ำกันมาปล้นไม่ได้เดี๋ยวก่อนวิธีการหนีเสือคือสมัยนั้นคืออย่างนี้ลงเรือเพราะเสือมันไม่ได้เตรียมเรือมามันไม่มีเรือมันเป็นอย่างนั้นหนีเสือลงเรือถ้ามันมาก็พายไปที่อื่นซะครับมันก็ปล้นไม่ได้ครับอันนี้คือเรื่องจริงๆนะแต่ว่าด้วยความเหี้ยมโหดของเสือดำเนี่ยนะไม่ช้าไม่นานก็โดนกองปราบมาทำการจับกุมแล้วก็ยิงทิ้งไปเสือดำตายก่อนเพื่อนเลยเสือดำตายก่อนเสือฝ้ายเสือใบเสือไม่เห็นทุกเสือตายก่อนทุกเสือเลยทีนี้พอกองปราบนะทางราชการในสมัยนั้นเนี่ยส่งกองปราบลงมาปราบปรามกันอย่างแท้จริงเพราะว่ามันเกิดโจรเกิดเสือขึ้นทุกหัวระแหงไม่ใช่เฉพาะสุพรรณทุกจังหวัดมันมีเสือหมดก็เลยปราบขั้นเด็ดขาดก็คือใช้กองปราบกองปราบมานี่ก็คือว่าถ้าหากว่าโจรคนไหนหรือชุมเสือชุมไหนเนี่ยยอมมอบตัวแต่โดยดีเขาก็ไม่ทำร้ายก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าชุมไหนไม่ยอมไม่มอบตัวกองปราบฆ่าทิ้งหมดเขาเรียกว่าจับตายนะทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชุมโจรที่เป็นชุมเล็กเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันต้องรวมกันเป็นชุมใหญ่ขึ้นชุมเสือใบมีสมุนประมาณ20ต้านกองปราบไม่ไหวแน่ก็เลยต้องไปสามิภักดิ์กับเสือฝ้ายนะเสือมเหสวนมีสมุนประมาณ30ก็เช่นกันไม่กล้าแข็งพอที่จะต่อต้านหรือว่าจะต่อกรกับกองปราบได้ก็เลยยกขบวนชุมชนไปสวามิภักดิ์กับเสือฝ้ายทีนี้สมุนเสือฝ้ายก็เลยยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นตั้งแต่เสือใบกับเสือมเหสวนไปสามิภักดิ์แล้วเนี่ยนะตั้งแต่นั้นมานะเขาว่าเสือฝ้ายไม่ออกปล้นอีกแล้วนะให้เสือใบกับเสือมเหสวนเนี่ยนำสมุนออกปล้นแทนยังอยู่คุณธรรมเดิมไหมยังอยู่ในคุณธรรมเดิมและถ้าหากว่าสมุนคนใดไม่เชื่อฟังนะได้กระทำละการละเมิดกฎเจ้าทรัพย์ไม่ได้ต่อสู้ไปฆ่าเจ้าทรัพย์ตายกลับมาเสือฝ้ายให้ยิงทิ้งขนาดนั้นเลยให้ยิงทิ้งเลยหรือว่าไอ้คนใดมันไปข่มขืนลูกสาวหรือคนในบ้านกลับมายิงทิ้งหมดแกปกครองแบบนี้จึงได้ใจประชาชนเป็นอย่างนั้นทีนี้ กองปราบเนี่ยนะก็ได้ยกกองกำลังเนี่ยเพื่อจะมาปราบชุมเสือฝ้ายเนี่ยหลายครั้งหลายคราปราบไม่สำเร็จนะกองกำลังมีเยอะอาวุธพร้อมและหน่วยข่าวกรองของเสือฝ้ายอันดับ1เพราะทุกหัวระแหงเนี่ยนะเป็นสายให้เสือฝ้ายทั้งหมดชาวบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่มาทางไหนเนี่ยข่าวถึงเสือฝ้ายก่อนแล้วนะเพื่อข่าวมาปุ๊บเนี่ยก็หลบซะพยายามไม่ปะทะไม่ต่อสู้คือหลบสุดท้ายทางการหรือว่ากองปราบหมดปัญญาปราบไม่ได้ขอเจรจากับเสือฝ้ายในการเจรจานั้นก็คือมีข้อตกลงกันว่าให้เสือฝ้ายเนี่ยนะช่วยปราบชุมโจรต่างๆซะชุมเล็กชุมน้อยให้อยู่ในระเบียบวินัยใช้วิธีการใดก็ตามให้ชุมโจรทั้งหลายนี่มันหมดไปจะเลิกหรือจะอะไรก็ตามแต่ต้องไม่ให้มีถ้าหากว่าเสือฝ้ายทำได้อย่างนี้ทางการจะอภัยโทษแล้วให้เสือฝ้ายสลายชุมโจรซะนะกลับเนื้อกลับตัวให้ทุกคนเป็นคนดีเลิกเป็นโจรแล้วจะไม่เอาโทษไม่เอาผิดเสือฝ้ายซึ่งสันดานเดิมไม่ใช่เสืออยู่แล้วเป็นเสือเพราะความจำเป็นพอทางการยื่นโอกาสให้แบบนี้ก็ตกลงเลยตกลงเลยและ2เสือใบกับเสือมาสุยเหสวนเอาด้วยไหมมันก็ต้องเอาด้วยประมุขเอาแล้วตัวเองไม่เอาได้ไงเป็นงั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเสือฝ้ายก็เริ่มทำงานนะทั้งตัวเองก็ดีทั้งให้ลูกน้องก็ดีไปเจรจากับเสือชุมเล็กชุมน้อยบริเวณนี้ทั้งหมดนะให้สลายชุมโจรซะเลิกซะตั้งแต่วันนี้ไปทำตัวเป็นคนดีทำมาหากินกัน
ถ้าชุมไหนไม่ยอมก็ยิงกัน ครับ นะไอ้ที่ฆ่ากันยิงกันก็มี ครับ ไอ้ที่สลายโดยดีก็มี ครับ จนกระทั่งเสือฝ้ายทำงานได้สำเร็จ ชุมโจรสลายแทบไม่เหลือแล้ว ครับ พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเสือฝ้ายเนี่ยก็จะสลายชุมโจรตัวเอง ประกาศสลายชุมโจรตัวเองนะพอประกาศสลายชุมโจรตัวเองเสร็จเสือฝ้ายกับโดนทางกองปราบยิงตาย ยิงได้ ใช่กองปราบยุคนั้นนะครับ จับเสือฝ้ายไปยิงทิ้ง ครับ แล้วก็จับเสือมเหสวนกับเสือใบเนี่ยไปขึ้นศาลแล้วก็รับโทษอาญาแผ่นดินตามกฎหมาย ครับ ตั้งแต่นั้นมาขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งสุพรรณบุรี ถึงแม้จะมีคุณธรรมระดับใดก็ดี ก็เลยปิดตำนานกันไป หลังจากเสือฝ้ายตาย เสือมเหสวนตายก่อน ไม่ใช่ พอเสือฝ้ายตายมเหสวนกับเสือใบเนี่ย ติดคุก ติดคุก ไปรับโทษอาญาแผ่นดิน ครับ ตามกฎหมาย ครับ คนละ20 ปี ครับ พอพ้นโทษมาก็ไม่เป็นเสืออีกแล้ว ไม่เป็นเสืออีกแล้ว ก็ดำรงชีพเป็นชาวบ้านธรรมดา ครับ นะจนกระทั่งถึงวัยชราแล้วก็สิ้นอายุไขกันไปเมื่อไม่นานนี้เอง เสือใบคนสุดท้าย ใช่ อาจารย์ครับ เสือมเหสวนกับหลวงพ่อสวนวัดไผ่ปันมือ คนละเสือกันหรือคนละ คนละเสือคนละเสือ คนละเสือกันเหรอ เสือมเหสวนก็คือเสือมเหสวน ครับ แต่ถ้าคำว่าเสือสวนเนี่ยมันมีหลายคน เดี๋ยวก่อน ชื่อสวนเหมือนกัน เสือสวนเนี่ยมีหลายคน ใช่เสือสวนเนี่ยมีหลายคน ครับ นะก็อันดับแรกก็ค่อนข้างเป็นคนเกเรเกตุง แล้วโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยคนไหนที่ค่อนข้างเกเรเกตุงเขาเรียกเสือหมด ไอเสือ ไอเสือ ครับ นะแม้กระทั่งมีอยู่คนหนึ่งก็ชื่อเสือสวน รู้จักและสนิทกับผมดี ครับ ตอนนั้นผมบวชเป็นพระแล้วศึกมาใหม่ๆตาสวนหรือเสือสวนเนี่ยก็มาบวชเป็นพระอยู่วัดดอนโพธิ์ทอง ครับ แล้วย้ายไปอยู่วัดอะไรนะวังพนอน ครับ แล้วเผอิญที่วัดวังพนอนเนี่ยเขาบูรณะวิหาร ครับ วิหารเดิมเนี่ยช่อฟ้าบรากาเป็นไม้ ครับ เขาทำใหม่ พอเข้าลงเนี่ยแกก็ได้เอาช่อฟ้าบรากาเนี่ยมาจ้างให้ผมแกะสลักเป็นพระไปบูชา ครับ แล้วแกก็เล่าประวัติส่วนตัวแกให้ฟัง ครับ ก็คือเป็นเสือมาก่อนแต่มันไม่ใช่เสือยิ่งใหญ่ แต่แกก็ดันชื่อสวนอีกคนก็เลยเข้าใจสมัยนั้นว่าแกน่ะเสือไม่เหสวนเหมือนกัน เข้าใจอยู่พักหนึ่งไปเข้าใจกันอยู่แบบนั้น ครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ อาจารย์ครับตำนานปล้นที่สุพรรณนี้ปล้นที่แรงสุดที่ไหนครับ ก็ปิดตลาดปล้นนั่นแหละ ตลาดสามชุกอะนะ ใช่ ตลาด9 ห้องโดนไหม สมัยก่อนมันโดนกันแทบทุกที่นะ โดนกันเกือบทุกตลาด จริงๆเสือในสุพรรณเยอะมาก ครับ นะอย่างเช่นเสือเพียง เดี๋ยวก่อนเสือที่ไม่ได้พูดถึงเสือเพียงมีเหรอ เสือเพียง เสือเพียง เสือเพียงเหนียวสุด ครับ ๆเหนียวยิ่งกว่าพวกเสือไม่เหสวนเสือใบเสือดำ ครับ เหนียวจริงๆคือเสือเพียง ครับ แต่ว่าก็โดนกองปราบเก็บตั้งนานแล้ว ครับ คนได้รู้จักน้อย ครับ นะ เดี๋ยวก่อนเสือเพียงโดนยิงก่อนสมัยเสือฝ้ายยังอยู่ ใช่ใช่ ครับ เสือเพียนเนี่ยนะแกเหนียวเพราะอะไร หลวงพ่อทัดวัดวังพนอนลงไหลฟันให้ ลงลายฟันคือลงอะไรจ๊ะ เกจิที่เก่งจริง แต่ว่ารู้กันเฉพาะในท้องถิ่น ครับ สากลไม่รู้ ครับ นะส่วนกลางไม่ค่อยรู้ ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัดแห่งวัดวังพระนอน วัดวังพระนอน ก็อำเภอเมืองสุพรรณนี่แหละ ครับ นะวิชาของท่านก็คือเขาเรียกวิชาลงไหลฟัน ลงไหลฟันก็คือคนสมัยก่อนเนี้ยชอบฟันเลี่ยมทองใช่ไหมล่ะไปตีกรอบเลี่ยมทองฟันมาท่านจะลงอักขระให้ที่ทองที่เลี่ยมฟัน ครับ เหนียวที่สุดเลยครับ เสือเพียนเนี่ยกว่าจะตายได้ทุกข์ทรมานที่สุดนะ เพราะเหนียวที่สุด มันเหนียวยิงก็แล้วแทงก็แล้วอะไรก็แล้ว ครับ นะจนสุดท้ายเนี่ยมันระบมทั้งตัวทรมานที่สุดแล้ว ครับ ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่กองปราบว่ากระแทกฟันออกให้หน่อย เจ้าหน้าที่กองปราบถึงได้รู้ว่ามันเหนียวเพราะตรงนี้ ฟันที่เลี่ยมทองอยู่ก็เอาพันท้ายปืนกระแทกพอฟันหลุดก็ยิงตูมเลยเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเสือเพียน ครับ แล้วเสือเล็กเสือน้อยมันอีกเยอะมากนะ
แต่ว่าตำนานมันไม่ค่อยมีใครรู้ครับแต่เสือเพียนมันเรื่องชื่อลือชาเรื่องเหนียวคนในสุพรรณเขาก็เลยเล่าสืบสานกันมาแกถูกจับครั้งแรกที่ทุ่งนี่แหละนะกองปราบมาหลายนายร่วม10 นายลุมจับแกเนี่ยนะลุมล็อกลุมจับเนี่ยกำลังของแกไม่รู้มาจากไหนนะ9 นาย10 นายลุมห้อมล้อมยึดเนี่ยแกสลัดทีเดียวนี่กระเด็นกระดอนหมดครับพอจับได้เนี่ย เอามาแพ้พระขม้าเอาตัวไปบ้านผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนโรงพักจริงๆมันอยู่ในเมืองครับแล้วมันต้องเดินเท้าครับจับได้เย็นวันเนี้ยมันส่งโรงพักไม่ทันจำเป็นจะต้องเอาล่ามไว้ที่ใต้ถุนบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือบ้านกำนันเอาโซ่ล่ามกับข้อเท้าแล้วก็คล้องไว้ที่เสาครับรู้ไหมว่าคาถาเสือเพียนระดับไหนเขาเรียกกำลังหนุมานกลางคืนดึกสงัดแล้วเนี่ยนะเสือเพียนยืนขึ้นภาวนาคาถาพอภาวนาเต็มที่แล้วเนี่ยก็เตะขาเตะเท้าเนี่ยโซ่ขาดทันทีเลยโซ่ที่ล่ามขาเลยครับหนีไปได้เอานี่คือตำนานเสือเพียนเมืองสุพรรณใช่นี่วิชาเสือเพียนครับนะไอ้เรื่องเหนียวอยู่แล้วครับแต่ยังมีวิชากำลังหนุมานอีกครับสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับแต่สุดท้ายที่หมอบราบคาบแก้วเพราะอะไรถูกผ้าขาวม้ามัดไพ่หลังวิชาพวกนี้แพ้ผ้าขาวม้าครับมันเหมือนงูเหลือมที่เขาว่าแพ้ไอ้ก้านกล้วยนะก้านกล้วยมันแพ้ก้านกล้วยครับวิชาคมก็เช่นกันแพ้ผ้าขาวม้าถ้าเอาโซ่อะไรมัดขาดหมดมันเป็นอย่างนั้นอาจารย์ทำไมเสือดำถึงมีเสือดำอีกหลายตัวพ่อชื่อมันคล้องจองกันมันเยอะครับนะเหมือนในสีในสาในมาในมีเนี่ยมันมีเยอะแยะไปครับนะแม้กระทั่งคนที่ชื่อดำหรือในดำหรือเสือดำเนี่ยก็เหมือนกันแหละบางทีมันไม่ใช่เสือมันเป็นแค่คนเกเรคนเกเรในยุคนั้นชาวบ้านเขาก็เรียกไอ้เสือแต่เสือดำตัวจริงโดนยิงตายไปนานแล้วโดนยิงตายไปนานแล้วครับไม่ได้เป็นพระเอกพระเอกอะไรโดนแบบคนสุพรรณเขารู้ดีครับเขาทันและเขาได้เห็นครับอย่างพ่อผมเนี่ยก็รู้จักและเคยเห็นตัวและอีกหลายคนรู้จักและเคยเห็นทุกคนพูดตรงกันว่ากองปราบยิงทิ้งไปนานแล้วนี่คือเสือดำของสุพรรณบุรีส่วนเสือดำที่อยู่ปัจจุบันหรือเสือดำที่อื่นนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเสือดำที่เขาปล้นกันอยู่ที่ไหนเขาจะอาจเป็นเสือดำพื้นถิ่นพื้นนั้นใช่ในภาคพื้นนั้นก็ได้หรือจังหวัดอื่นก็ได้ครับเพราะชื่ออย่างกับเสือสวนนี่มีเยอะเลยโอ้โหมีเยอะครับนะเพราะว่าแต่บ้านผมก็มีเสือสวนชื่อมันซ้ำกันนะเป็นอย่างนั้นนะอย่างนั้นอย่างสุพรรณยังมีถิ่นยังมีลูกหลานเสือไหมมันก็มีครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นเลยนะเขาก็ทำมาหากินเขาก็เป็นคนดีของสังคมนะถึงแม้บรรพชนหรือบรรพบุรุษของเขาน่ะจะเป็นเสือเป็นสางหรือว่าปล้นฆ่ามาก็ตามแต่ในยุคนี้ชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาก็เป็นคนดีมันจริงๆเรื่องพวกนี้มันเรื่องส่วนบุคคลนะครับมันเป็นส่วนบุคคลมันเฉพาะตนตัวใครตัวมันนะครับใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าบรรพชนไม่ดีแล้วมันจะไม่ดีทั้งตระกูลมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอาจารย์ครับก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ยมีบุญอะไรที่กำลังทำอยู่ขนาดนี้ครับ บุญที่กำลังสะสมปัจจัยทรัพย์อยู่ในขณะนี้ก็อย่างที่เห็นนี้นะก็คือการรวบรวมปัจจัยทรัพย์หรือว่าขอบริจาคเพื่อซื้อที่ดินประมาณ3 ไร่ละ100,000 บาทครับเพื่อจะทำการก่อสร้างเมรุหรือว่าสร้างเมนจุดประสงค์นั้นก็คือเมนหลังเนี้ยสร้างขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้หรือคนไร้ญาติหรือชาวบ้านที่ค่อนข้างยากจนเมื่อถึงเวลาเสียชีวิตไม่มีเงินที่จะจัดงานศพไม่มีเงินที่จะถวายพระไม่มีเงินในการที่จะต้องไปจ้างสัปเหร่อหรืออะไรมาเผาศพเมื่อเราได้เห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยดำริที่จะสร้างเมรุขึ้นมาเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้อย่างแท้จริงสำหรับคนไหนที่ไม่มีญาติคนอนาถาหรือแม้แต่มีญาติแต่ค่อนข้างยากจน
ให้มาตั้งศพบำเพ็ญกุศลตรงนี้ฟรีครับนิมนต์พระสวดให้ฟรีตอนเผาก็เผาฟรีครับนะฟรีทุกอย่างแต่ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวธรรมดาทั่วไปต้องการมาตั้งศพตรงนี้เราก็ยินดีครับแต่ว่าเราไม่กำหนดราคาในการใช้พื้นที่ครับไม่กำหนดราคาในการถวายพระไม่กำหนดราคาในการจัดงานใดๆทั้งสิ้นครับแล้วแต่จะศรัทธาช่วยเหลือทางวัดเช่นว่าค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงสถานที่แล้วแต่ไม่เรียกร้องนะซึ่งทุนทรัพย์ที่จะต้องใช้ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่ไม่วงเงินไม่เกิน2 ล้านบาทเดี๋ยวก่อนซื้อที่ดินประมาณ300,000แล้วเงินแล้วก็สร้างเป็นศาลาอาคารอเนกประสงค์ขึ้นมาสถานที่ที่จะต้องตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะแล้วในศาลาหลังนี้ถ้าหากว่าทั่วๆไปเขาจะเรียกว่าศาลาธรรมสังเวชใช้เฉพาะพิธีศพอย่างเดียวแต่เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะต้องให้เป็นอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกงานนะใช้ได้ทุกงานแล้วแต่ถ้ามีศพก็ให้ตั้งศพช่วงไหนไม่มีศพก็อาจจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้ที่ร่วมทำวัดสวดมนต์ก็ได้ที่ประชุมก็ได้แล้วก็ได้นะแต่ในศาลาหลังนี้ท้ายศาลาจะมีเตาสำหรับเผาศพก็คือเป็นเตาไร้มลพิษซึ่งมันไม่ต้องใช้ปล่องมันไม่ต้องมีปล่องมีอะไรนะมันทำกันไม่ยากซึ่งทั้งศาลาและก็เตาเนี่ยก็น่าจะ1 ล้านกว่าบาทฉะนั้นจึงอยู่ในวงเงินประมาณ2 ล้านไม่เกินจากนั้นนะไม่เกินจากนั้นแต่อันดับแรกนี่คือต้องซื้อที่ดินก่อนเพราะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินชาวบ้านจะทำการก่อสร้างเมรุเพื่อสาธารณประโยชน์ที่สถานธรรมพรหมรังสีหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรังสีตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งสถานธรรมแห่งนี้ตัวข้าผมเองได้เคยไปสร้างพระธาตุอินแขวนจำลองไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็จะสร้างเมรุขึ้นที่นี่นะสถานธรรมหรือว่าสถานนี้ธรรมสถานแห่งนี้มันอยู่บนเนินเขาแต่เราจำเป็นจะต้องสร้างเมนเนี่ยที่ตีนเขาหรือไหล่เขาซึ่งมันเป็นที่ดินของชาวบ้านเมื่อเป็นที่ดินของชาวบ้านเราต้องขอซื้ออาจารย์ครับช่วงโควิดระบาดหนักๆหรือก่อนโควิดระบาดหนักๆเนี่ยทางสำนักอาจารย์ได้ช่วยหรือได้สนับสนุนยังไงบ้างครับก็จริงๆเราก็สนับสนุนเท่าที่เรามีสติปัญญาความสามารถทำได้นะโรงพยาบาลสถานพยาบาลต่างๆหลายแห่งที่เราได้บริจาคชุด PPE ช่วยเหลือสำหรับให้แพทย์พยาบาลนะหน้ากากนะแล้วก็อะไรหน้ากากแมสอนามัยนะเจลแล้วก็ยังมีเจลมีแอลกอฮอล์นะหลายสถานที่หลายโรงพยาบาลที่ส่งให้ซึ่งมีหลักฐานอยู่ในเฟซอยู่แล้วตอนนั้นผมโพสต์ไปก่อนจะปิดเฟซนะใครก็ได้เห็นนะแล้วก็ในขณะนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็กำลังติดต่อขอใบขอบคุณอยู่ใบขอบคุณใบขอบคุณจากโรงพยาบาลต่างๆสถานที่ต่างๆที่เราได้นำสิ่งของไปบริจาคให้เขาก็จะส่งใบขอบคุณมาให้นะแล้วก็เรื่องของพุทธศาสนาก็ไม่ได้หยุดถึงแม้มีโควิดเข้ามาก็ตามถึงแม้เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ในการบอกบุญหรือขอบริจาคแต่เราใช้เงินส่วนตัวยังทำอยู่เนืองๆยังทำอยู่ตลอดนะหรือแม้กระทั่งเป็นการสงเคราะห์ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสตัวนี้นะตั้งแต่ทางรัฐบาลเราได้ประกาศนะให้บรรดาโรงงานสถานประกอบการต่างๆเนี่ยยุติหรือว่าหยุดกิจการชั่วคราวผลกระทบคือเหล่าพนักงานทั้งหลายหรือคนงานที่ทำงานในโรงงานก็ดีในร้านอาหารในอะไรก็ดีซึ่งอาชีพของเขาก็คือรับจ้างไปวันๆหาเช้ากินค่ำคนเหล่านี้ไม่มีเงินเก็บนะไม่มีคือไม่มีจริงๆใช่เขาไม่มีเงินเก็บพอหยุดงานไม่มีงานทำขาดรายได้ปุ๊บเขาไม่มีเงินสำรองเลยแม้แต่ข้าวจะหุงกินวันๆก็ไม่มีแล้วอย่าลืมมันไม่ใช่ตัวคนเดียวครอบครัวยังมีลูกเด็กเล็กแดงและคนชราอีกในแต่ละครอบครัวพอเราเห็นแล้วเนี่ยนะก็เลยสงสารเราก็เลยไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งต่างๆหรือว่าของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันไปบริจาคให้อีก14ครอบครัวที่ว่ากระทบอย่างรุนแรงจะน่าเศร้าใจไหมเมืองเราอุดมสมบูรณ์แต่คนประเทศไทยเนี่ยคนรวยเยอะมหาศาลนะ
แต่คนจนก็มีไม่น้อยชนชั้นกลางก็มหาศาลครับแต่คนจนมันมากกว่าเยอะมากกว่าเยอะมากกว่าเยอะมากเพราะอะไรมันเกิดช่องว่างของสังคมครับนะช่องว่างของสังคมคือคนรวยก็มีโอกาสมากที่สุดรวยขึ้นครับแต่คนจนกับไร้โอกาสครับมันไร้โอกาสนะครับคนจนในประเทศไทยไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจหลายๆครอบครัวเรารู้จักครับไม่ใช่ว่าเขางอมืองอเท้าไม่ใช่งอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่มีแต่โอกาสเขาไม่มีครับหนึ่งทุนไม่มีครับทุนไม่มีไม่เท่าไหร่โอกาสยังไม่มีเลยครับแล้วเขาจะช่วยตัวเองได้อย่างไรนะเมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็เลยช่วยครับซึ่งในการช่วยนั้นก็เงินบริจาคที่บริจาคให้ร่วมซื้อชุด PPE เนี่ยส่วนหนึ่งครับแล้วเงินส่วนตัวเราส่วนหนึ่งครับเอาไปซื้อสิ่งของไปช่วยเหลือกันอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งก่อนเหรียญกอก้อนที่คนทำบุญมาช่วยอาจารย์100 กว่าเหรียญนี้หมดไปแล้วที่หมดตั้งแต่วันแรกใช่เหรียญกอก้อนนะที่มีผู้ใจบุญครับได้นำมาเป็นของฝากของขวัญครับจริงๆเขาไม่ได้ให้เรามาทำบุญหรอกครับเขาให้อาจารย์ของขวัญส่วนตัวให้ครับแต่พอดีในขณะนั้นน่ะมันเกิดวิกฤตอย่างนี้เราขอบริจาคเราก็เลยเอาของส่วนนี้สมนาคุณครับซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะประมาณ200เหรียญครับแต่พอไปนับเข้าจริงๆทั้งหมดมัน130เหรียญ130เหรียญทีนี้คนทำบุญเข้ามาวัน2วันแรกเนี่ยมันเกิน130มันเกิน130เหรียญ130ครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าวันแรกกับวันที่2เนี่ยยังพอได้อยู่ครับพอวันที่3เราออกคลิปวันที่6ครับวันที่6กับวันที่7นะใกล้หมดแล้วหมดแล้วพอวันที่8ไม่เหลือแล้วตั้งแต่วันที่8เรื่อยมาเนี่ยเราไม่มีเหรียญรุ่นนั้นให้อาจารย์ให้รุ่นไหนไปทดแทนต้องขอโทษด้วยเราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเหรียญของทางสำนักที่สร้างขึ้นเป็นรุ่นแรกและรุ่นที่2ครับนะคือมันเป็นรุ่นแรกของสำนักและรุ่นที่2ของสำนักสมนาคุณให้แทนครับนะก็มีหลายๆท่านผิดหวังเราก็ยอมรับแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงคือเราก็คิดว่ามันเยอะมากพอที่จะครับเราจะต้องคิดว่ามันเป็นการกุศลนะครับที่เราทำบุญก็เพื่อการกุศลไม่ใช่ว่าเราทำบุญเพราะเราอยากได้เหรียญอันนี้ครับถ้าหากว่าเราทำบุญเพราะอยากได้เหรียญอันนี้ถ้าไม่ได้เนี่ยเราเสียใจเนี่ยไม่ได้บุญนะครับมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเมื่อเราทำบุญแล้วเนี่ยเผอิญว่าเหรียญนั้นมันหมดแล้วเราส่งเหรียญอื่นให้ไปเนี่ยถึงแม้อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจบ้างเราก็ต้องขออภัยนะต้องขออภัยแม้กระทั่งในขณะปัจจุบันนี้นะก็ยังมีคนที่จะร่วมบริจาคอยากเอาเหรียญรุ่นนั้นให้ได้คือบางคนไม่ต้องการเหรียญแต่อยากบริจาคช่วยตรงนี้แต่เราก็บอกไปตามตรงเลยว่าชุด PPE ตอนนี้พอแล้วไม่จำเป็นแล้วแต่มีบุญอย่างอื่นเช่นว่าเนี่ยการซื้อที่ดินการสร้างเมรุการสร้างพระใหญ่ถ้าหากว่าศรัทธาจะทำเราก็ยินดีแต่ถ้าไม่ศรัทธาจะทำอันนี้ก็ไม่เป็นไรบอกทุกคนแต่โดยส่วนมากเขาก็ทำนะเขายังทำกันอยู่เป็นอย่างนั้นครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ